ดงที่ประตูทางออกเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลง At the exit, before leaving the aircraft, pull the red tag to inflate your life vest. เป่าท่อนี้เพื่อเติมลม Your life vest has oral tubes for further. ยกเว้นบริเวณปีกทั้งสองข้างและทางออก C In the event of an emergency landing on water, luggage. หากมีควันเกิดขึ้นให้หมอบตัวลงตามสัญญาณไฟที่พื้นไปยังทางออก If hand luggage. หากมีควันเกิดขึ้นให้หมอบตัวลงตามสัญญาณไฟที่พื้นไปยังทางออก If smoke.